ยายมาจ่ายนี่ค่าเลขเอา2เที่ยวเนาะเที่ยวแรกก็250เนาะ250เดี๋ยว2อีกก็250รวมกันมองดูเอา0 บวก 0เป็น0 5 บวก 5เป็น10เด้อ2 บวก 2เป็น4 4,000พ่อใหญ่เอา2เที่ยนึงแม่จะบวกถึงบ่ได้นี่ย่าสิมาเถียงข่อยนี่4,000นี่2เที่ยวนั่นเจ้าจะมาเถียงข่อยได้เกรด4นั่นทุกเทอมเลยพ่อใหญ่นี่ล่ะข่อยนี่เป็นหัวหน้าห้องวิชาคณิตข่อยนี่สุดยอดแล้วถูกต้องนี่4,000มาสู่ให้ข่อยขอจ่าย2เที่ยเลยสั่นจ่าย2เที่ยกับ2เที่ยตัวเอาเขียนลงนี่ซื่อๆกันเขียนลงไปเขียนหยังล่ะเจ้าสิจ่ายจักบาท4บาทเขียนลงใส่นี่เขียนลงนี่ซื้อกันลงมานี่บวกซื้อกันลงมานี่ล่ะ4บาทเขียนไว้มันสิลืม4กับ4นั่นล่ะก็สิได้ขึ้นมาพอ4,001เนาะอันนี้ก็จ่ายอีกเที่ยที่2เขียนลงไปเขียนต่อกันที่นี่100นี่ยัง100นี่เขียนลงไปนี่ล่ะนี่มันสิลืมเขียนลงไป100เอาจ่ายอีก100อัน100เนาะพ่อใหญ่เป็น4,001พอดีซ้ำกันเลยพ่อใหญ่เจ้าคือจังสลัดคักแต่ว่านั่นล่ะเก่งบ่ธรรมดาตัวพ่อใหญ่นี่ก็เก่งคือกันเนาะหายกันได้เฮาเด้อเดี๋ยวข่อยเขียนไว้แล้วเด้อเจ้าจ่ายแล้ว4,001พอดี4,001